Thank Good. you. Good. Wow, good up. Alive. สวยทั้งสวยมาแล้วเนาะ ไม่มาพี่มันจะมาเพราะพี่หน่อยพูดแรงก็ปลาคุณเขาหลบยังไงครับจริงๆแล้วที่อุทยานเราเนี่ยผมพูดได้เลยว่าเป็นอุทยานที่มีปลาพวงเยอะมากนะครับเยอะมากๆอาจจะเป็นที่สุดในประเทศก็ได้นะครับสังเกตดูนะที่นี่มันจะเป็นลักษณะเป็นตามลำธารเนี่ยจะมีหินแกรนิตซึ่งเป็นก้อนเล็กก้อนใหญ่ที่อยู่นะครับปลาพวงพวกนี้เวลาเกิดเหตุน้ำป่าไหลหลากแรงๆเนี่ยเขาก็จะหลบอยู่ข้างใต้มากแล้วก็อยู่ในซอกหินที่สามารถเป็นแนวกำบังได้อุทยานเราเปิดตลอดครับไม่มีวันปิดนะครับจากที่มีฝนตกต่อเนื่องกันเนี่ยอย่างเมื่อวานเนี่ยปริมาณน้ำฝนที่เราวัดได้ที่อุทยานเนี่ยประมาณ70มิลลิเมตรบางช่วงครับบางช่วงที่ฝนตกเนี่ยก็จะมีน้ำป่าลงบางช่วงนะครับแต่ว่าในช่วงที่ฝนไม่ได้ตกเนี่ยน้ำก็จะกลับสู่ภาวะปกติเนี่ยไม่เกิน1 ชั่วโมงหลังจากที่ฝนหยุดนะครับเมื่อวานที่เห็นภาพที่มันมีน้ำป่าลงแรงเนี่ยก็เนื่องจากว่าตรงนั้นเนี่ยฝนตกเยอะมากๆก็มีน้ำป่าลงมานะครับส่วนเรื่องที่อุทยานมีข่าวว่าปิดหรือไม่ปิดเนี่ยยืนยันครับว่าอุทยานเราไม่มีการปิดในเรื่องของการท่องเที่ยวชมน้ำตกผิวคนที่มาเที่ยวเนี่ยสามารถมาเที่ยวชมได้ตลอดไม่ว่าจะมีน้ำป่าหรือไม่มีน้ำป่าแต่ถ้ามีน้ำป่าเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่คอยเตือนในเรื่องของห้ามลงเล่นน้ำโดยเด็ดขาดฉะนั้นฝากเตือนนักเที่ยวทุกคนครับเข้ามาเที่ยวน้ำตกผิวเนี่ยเราเปิดตลอดนะครับทุกวัน6 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นนะครับแต่ว่าในช่วงไหนที่ไม่สามารถลงเล่นน้ำได้เนี่ยก็ขอให้เชื่อฟังเจ้าหน้าที่ในเรื่องของการที่จะปฏิบัติตามคำสั่งเจ้าหน้าที่โดยเคร่งครัดทั้งนี้ก็เนื่องจากว่าเราต้องการให้นักเที่ยวเนี่ยได้เข้าเที่ยวชมนะครับแล้วก็มีความปลอดภัยในการที่เข้ามาเที่ยวน้ำตกผิวครับ